ครับไหลส้นสำสลับเอาไว้ดิขึ้นมาเบิดแล้วไหนครับ นี่ครับน้ำกำลังไหลนะครับนี่เด้อน้ำกำลังไหลคาดว่าอยู่ไหลจังสี่กับอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับผมน้ำจังสีเต็มครับน้ำมองเลิกญี่ปุ่นครับไปหน่วยกาตายเลิกหมดย่างครับมองนี้ตื่นครับคือบหล่นมากวะทางฝ่ายเด้อเริ่มมีสีสันห้ามจับปลาเลยครับเด้อมันห้ามหน้าฝ่ายบ่มีนะครับพี่น้องเอ้ยหน้าฝ่ายบ่มีมีแต่คนฝ่ายมันจะเป็นจังไหนน้ำปีนี่ทั้งหน้าบ่มีทั้งหลังหลายหลังนี่รู้สึกว่าสิหลายแห้งครับเด้อนี่เต็มแล้วนี่หน้าไผบ่มีน้ำมาสูบเอาเลยนี่เบาๆเลยนี่เบาๆหลายคักน้ำข้างหลังข้างหน้าบ่มีสิไปหาเอาแต่ใส่ผู้ข้างหน้านี่เฮ็ดจังไดเนาะปลาลูกคอกก็มีนะครับเด้อโอ้โหเป็นหู้ใกล้แล้วเว้ย ฟังนี่ก่อนฟังอย่าง เรื่องใหญ่นะครับเด้อเรื่องใหญ่เต็มแล้วบ่ทันล้นกันบ่ตกอีกคือสิบ่ล้นมันต้องตกอีกก้อนนี่มื้อวานก็เหลืออยู่นี่มื้อนี้คือจังเหลือหลายกว่ามันลดแล้วบ่ล้นดอกเด้อนี่บ่ล้นก็บ่เป็นหยังทำนี่ใกล้ล้นแล้วน้ำคิดเอานี่เบี้ยมีปล่อยสาม นี่นะครับเด้อพี่น้องน้ำหลายเด้อครับปีเนี่ยผู้ใดบ้านปุ๋ยผู้ใดก็มาปิงออกให้เบิ่งมันเดือนใดแล้วเนาะครับกันน้ำบนทิมคว้างกันที่ผู้ใดลอยกระทงเป็นกระทงหลงทางตัวคว้างเป็นอากาศครับพี่น้องคนละปลาปากของเชื่อมโปกเด้อครับเด้อนี่ปากของเชื่อมโปกลงไปสิลงไปคุกนี่คือมันได้องศานะฮะ